بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاتهเราอยู่กับหนังสือชะร์ฮุสซุนนะห์นะครับเป็นหนังสือของเชคบัรบะฮารีอุลามะที่อยู่ในยุคสลับก็เราเรียนมาแล้วนะครับในหลายเรื่องด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสัญญาวันสิ้นโลกแล้วก็ตลอดมาจนกระทั่งถึงหนังสือเล่มนี้นะครับที่เกี่ยวกับในเรื่องของอุซูลุดดีนก็คือรากฐานของศาสนาจำเป็นที่มุสลิมของเราทุกคนจะต้องรู้จักรากฐานของตัวเองว่าเราเนี่ยมีรากฐานนะครับอะไรแล้วก็มีความเชื่อยังไงบ้างคือพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาเราได้ศึกษามาก็ตอนนี้เป็นหัวข้อที่2แล้วนะครับคืออุลามะในยุคก่อนๆเนี่ยเวลาเขาเขียนหนังสือเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีในเรื่องของการเรียบเรียงบทหมายความว่าบทนี้จะต้องเป็นในเรื่องของอะกีดะห์ก่อนและบทนี้ก็จะเป็นในเรื่องของฟิกและบทนี้ก็จะเป็นในเรื่องของมุอามาละห์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเขียนจากสิ่งที่นึกคิดขึ้นมาได้แล้วก็คิดว่ามันสำคัญที่สุดก็เลยเขียนมาเป็นหัวข้อส่วนในหนังสืออย่างหนังสือรวบรวมหะดีษของอิหม่ามบุคอรีเนี่ยมันก็จะเป็นบทเป็นเรื่องนะครับเป็นเรื่องไปเช่นเรื่องของอีหม่านเรื่องของตอฮาเราะห์ความสะอาดอย่างอิหม่ามของอิหม่ามมุวัตตะเนี่ยก็จะเป็นขึ้นต้นในเรื่องของมุวาตุสศอลาห์ก็คือในเรื่องของเวลาของการละหมาดอย่างหนังสือของอิหม่ามมุสลิมเนี่ยก็จะขึ้นในเรื่องของบิดอะห์ก่อนเลยก็แต่ละคนเนี่ยจะขึ้นหัวข้อเรื่องที่มันคิดว่าสำคัญที่สุดนะครับก็จะเอาขึ้นมาในอุลามะเชคบัรบะฮารีก็เช่นเดียวกันในการเขียนหัวข้อในการที่จะตั้งเป็นหัวเรื่องขึ้นมานะท่านก็ได้แลเห็นว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยคือพื้นฐานให้เข้าใจว่าซุนนะห์คืออะไรและอะไรคือซุนนะห์อย่างที่ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนไปแล้วว่าอัสซุนนะตุฮิยะอัลอิสลามูฮุวะอัสซุนนะห์นะครับซุนนะห์ก็คืออิสลามก็คือซุนนะห์ลายะกูมุอะฮัดุฮุมาอิลลาบินอาคอรจะไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดจากคำสองคำนี้ที่จะถูกทิ้งไปมันจะต้องมาควบคู่กันก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับวันนี้เข้าสู่เนื้อหาของเรานะอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมฟะมินัสซุนนะห์ลุซูมุลญะมาอะห์ฟะมินัสซุนนะห์ลุซูมุลญะมาอะห์เชคบัรบะฮารีนะครับบอกว่าฟะมินัสซุนนะห์ส่วนหนึ่งจากซุนนะห์นะครับอย่างเงี้ยเชคบัรบะฮารีพูดถึงซุนนะห์ส่วนหนึ่งจากซุนนะห์หมายถึงอะไรมันหมายถึงเรื่องราวทั้งหมดเลยไม่ใช่แค่สุนนะห์ท่านนบีแค่ละหมาดก่อนฟัรดูหลังฟัรดูอันนี้ไม่ใช่ความหมายถึงว่าแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งหมดเลยเนี่ยในส่วนหนึ่งของแนวทางของท่านนบีเนี่ยคือลูซูมุลญะมาอะห์ลูซูมแปลว่าอยู่ร่วมกับอยู่หรือว่าแปลว่าคงอยู่ลูซูมแปลว่าคงอยู่นะครับคงอยู่กับญะมาอะห์ส่วนหนึ่งของสุนนะของท่านนบีคือการคงอยู่นำพาตัวเราเองนั้นอยู่ร่วมกับญะมาอะห์ญะมาอะห์แปลว่าอะไรครับญะมาอะห์แปลว่ากลุ่มคนที่รวมตัวกันนั่นเรียกว่าญะมาอะห์ญะมาอะห์แปลว่ากลุ่มคนที่รวมตัวกันนั่นเรียกว่าญะมาอะห์ฟะมันรอกิบะกอยรอนญะมาอะห์วะฟารกะฮาหรือว่าฟะมันรอกิบะอานินญะมาอะห์วะฟารกะฮาฟะมันแปลว่าดังนั้นมันใครก็ตามรอกิบะรอกิบะเนี่ยคำเดิมๆเนี่ยมีความหมายว่าปรารถนาทวินหามีความต้องการสูงเรียกว่าอัลรอกีบะมีความหวังแต่ถ้าหากว่าอัลรอกีบะใช้กับคำว่าอันนะครับต่อจากอัลรอกีบะเป็นอันหรือว่ากอยรอเนี่ยจะมีความหมาย
ออกห่างจากสิ่งนั้นดังนั้นใครก็ตามที่ออกห่างจากญะมาอะห์นะครับมีความปรารถนาที่จะหลุดออกจากญะมาอะห์หนีทิ้งญะมาอะห์ไม่เอาด้วยกับญะมาอะห์วาฟารอกอฮาว่าแปลว่าและมีพฤติกรรมฟารอกอทำการแบ่งแยกออกไปแยกตัวออกไปนะครับประโยคนี้ก็หมายความว่าใครก็ตามที่ปรารถนาจะหลุดออกจากญะมาอะห์และแบ่งแยกตัวเองออกไปนั้นฟะกอดแน่นอนถ้ามีคำว่ากอดเข้ามาเนี่ยเป็นการเน้นเลยว่าแน่นอนเหลือเกินขอละอะริบกอตัลอิสลามิมินอุนุกิฮีแน่นอนเหลือเกินว่าเขานั้นขอละอะทำการถอดถอนริบกอตัลอิสลามีแปลว่าปลอกคอปลอกริบกอนี่แปลว่าปลอกนะครับสิ่งที่คล้องคออยู่ใครก็ตามที่ทำการถอดปลอกคอที่เรียกว่าอิสลามอันนี้เป็นคำเปรียบเปยของเชคบาบาฮารีจริงเป็นคำของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะ การถอดถอนคือการเอาห่วงคล้องอิสลามออกจากคอเนี่ยมินอุนุกิฮีจากคอของเขาวากานะดอลลันมุดิลละแน่นอนว่าเขานั้นได้เป็นผู้ที่หลงทางแล้วดอลลันแปลว่าหลงทางมุดิลลันเป็นผู้ที่ทำให้ผู้อื่นนั้นหลงทางด้วยตรงนี้ขออธิบายนิดหนึ่งนะครับโดยส่วนตัวของผมนะครับยังไม่ใช่คำพูดเชคส่วนหนึ่งของการที่เราจะต้องรักษาให้มันเป็นข้อ2ของเชคบาบาฮารีตั้งไว้เลยแสดงว่ามันสำคัญคือการรักษาญะมาอะห์ตรงนี้เนี่ยหมายถึงเรื่องของอะกีดะห์เรื่องของอิบาดะห์และเรื่องของการดำเนินชีวิตญะมาอะห์ตรงนี้คือพฤติกรรมของซอฮาบะห์ของท่านนบีพฤติกรรมของซอฮาบะห์ท่านนบีพูดง่ายๆว่าความเกี่ยวข้องของเรากับซอฮาบะห์ในเรื่องของอะกีดะห์ถ้าอะกีดะห์ของซอฮาบะห์มีความเชื่ออย่างไรเราก็ต้องไปเชื่อเหมือนกับที่ซอฮาบะห์เชื่อถ้าความการปฏิบัติอิบาดัตของซอฮาบะห์เขามีมาแบบไหนเราก็ต้องมีการอิบาดัตที่เหมือนกับบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีดูคนคนหนึ่งนะครับที่เขาหลุดออกจากญะมาอะห์ของท่านนบีเช่นคนที่ชื่อว่ายะฮ์มุบนุศอฟวานเนี่ยเกิดมาในยุคสลับนะครับยุคที่ยังมีบรรดาอุลามะอยู่มากมายแต่เขาเนี่ยดันไปศึกษากับนักปรัชญาที่มาจากอินเดียเรียกว่าพวกซุนนียะห์ไปศึกษากับคนพวกนี้ไปศึกษาแบบไหนไปเหมือนกับจะไปดาวะเขาจะดาวะถึงพระผู้เป็นเจ้าแต่เขาตั้งคำถามกลับมากับชายคนนี้ผมบอกแล้วว่าการตั้งคำถามบางทีเนี่ยไม่ดีโดยเฉพาะการตั้งคำถามกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันจะทำให้เกิดความสงสัยในหัวใจได้เพราะซอฮาบะห์เนี่ยพฤติกรรมของซอฮาบะห์ที่ได้รับความพอใจนะที่อัลลอฮ์เขาไม่ถามเขาเชื่อในสิ่งที่นบีบอกพอนบีบอกอะไรเนี่ยเขาเชื่อโดยไม่เอาปัญญาเนี่ยไปใคร่คิดพิจารณามากมายเพราะเขาไม่มีความสงสัยเลยซอฮาบะห์ฉะนั้นพอเขายะฮ์มุนุศอฟวานเนี่ยพอไปคุยกับคนที่ไม่ใช่เป็นมุสลิมแล้วก็เป็นนักปรัชญาคือนักคิดพวกนักปรัชญาเนี่ยพี่น้องในอดีตเนี่ยเขาไม่มีวิทยาศาสตร์วิธีการพิสูจน์ความจริงต้องใช้ปัญญาพิสูจน์เขาไม่มีเครื่องมือไงพอเขาจะพิสูจน์อะไรสักอย่างหนึ่งเช่นพิสูจน์คุณงามความดีมีอยู่จริงไหมคุณงามความดีมีอยู่จริงไหมคุณงามความดีมีอยู่จริงไหมฮะคุณงามความดีมีอยู่จริงไหมพิสูจน์ยังไงเครื่องมือพิสูจน์ไม่ได้มีมาตรวัดไหนบ้างว่าอันนี้คือคุณงามความดีไม่มีใช่ไหมเขาก็เลยต้องใช้ปัญญาพิสูจน์เขาก็ตั้งคำถามขึ้นมาว่าอะไรคือสิ่งที่บ่งบอกว่าคุณงามความดีมีอยู่จริงบางคนก็ตอบว่าก็เพราะว่ามีสิ่งดีๆก็เลยมีอยู่จริงคุณงามความดีอันนี้ก็เป็นคำตอบคือเขาจะใช้ปัญญาเป็นหลักการเลยแล้วเวลายะฮ์มุศอฟวานไปเจอคนพวกนี้ก็ถามว่า
ยามุสวานพูดถึงพระผู้เป็นเจ้าคนพวกนี้ถามว่าอัลลอฮ์มีจริงไหมอัลลอฮ์มีจริงไหมและถ้าอัลลอฮ์มีเคยเห็นพระองค์ไหมและถ้าพระองค์มีเคยได้กลิ่นพระองค์ไหมและเคยถ้าพระองค์มีเคยสัมผัสพระองค์ไหมแบบสัมผัสได้แล้วเขาบอกว่าถ้าเจ้าตอบมาถ้ายามุสวานตอบมาว่าไม่เคยไม่มีไม่เคยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ปฏิเสธเลยว่าไม่มีเพราะในเมื่อประสาทสัมผัสเราสัมผัสไม่ได้คุณจะบอกว่ามันมีได้ยังไงเนี่ยเขาพูดกับยามุสวานนี้เขาบอกว่าเอ้าอย่างเนี้ยตอนเนี้ยมีทองเขาบอกว่าตอนเนี้ยมีทองแล้วยามุสวานอันนี้คือยกตัวอย่างนะเอ้ามีทองไหนอะทองไหนอะสัมผัสไม่ได้สักอย่างหนึ่งสัมผัสไม่ได้แล้วมันจะมีได้ยังไงเขาพูดจนกระทั่งยามุสวานเกิดความสงสัยแล้วแล้วตกลงอัลลอฮ์เนี่ยมีไหมทางหนึ่งต้องทำยังไงกลับไปหาอุลามะถูกไหมฮะถ้ากลับไปหาอุลามะเขาจะมีคำตอบให้เขาจะตอบด้วยอายะห์กุรอานเขาจะตอบด้วยหะดีษเขาจะตอบด้วยความรู้ที่เขาได้มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่เขาไม่กลับไปหาญะมาอะห์ของท่านนบีเขาฟารอกอฮาออกจากญะมาอะห์เขารอกีบะอันฮาออกห่างแล้วเขาไม่กลับไปเลยเขาไปคิดเองเขาไปนั่งใคร่ควรเองว่าอัลลอฮ์มีไหมจนกระทั่งว่าไม่ละหมาด40 วันนี่คือการออกจากญะมาอะห์นี่แหละคือการออกจากญะมาอะห์ฉะนั้นเวลาเรามีปัญหาอะไรศาสนาเนี่ยกลับไปหาญะมาอะห์ของท่านนบีเรื่องอิบาดัตสงสัยก็กลับไปหาญะมาอะห์ท่านนบีให้ตัวเราเหมือนกับญะมาอะห์ของท่านนบีให้ได้เราจะได้อยู่กับสุนนะถ้าไม่งั้นดอลลันคุณจะอยู่ในสภาพที่หลงทางไม่พอนะคุณไปคุยกับคนอื่นอัลลอฮ์ไม่มีนะอัลลอฮ์มีได้ไงก็ประสาทสัมผัสเราสัมผัสไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่งก็พาคนอื่นหลงไปด้วยเลยฉะนั้นมันก็อันตรายนะครับฉะนั้นบางเรื่องเนี่ยอุลามะเขาถึงบอกว่าไม่อนุญาตให้ใช้ตรรกะไม่อนุญาตให้หาเพราะว่าปัญญาของเราจะไปคิดถึงการกระทำของผู้สร้างเป็นไปไม่ได้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอะไรลายัสอะลูฟีมาอะไรฮะขอมากลัวผิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าลายุสอะลูอัมมายัฟอะลูวะฮุมยุสอะลูนพระองค์เนี่ยจะไม่ถูกถามในสิ่งที่พระองค์ทำแต่พวกคุณนะถูกถามในวันกิยามะฮ์แน่นอนฉะนั้นพวกคุณจะถามกันได้ว่าทำไมเราต้องทำแบบนี้ทำไมคุณทำแบบนี้ทำไมเพราะว่าคุณจะต้องถูกสอบสวนถูกไหมฮะคุณเลยต้องถามเพื่อหาความเป็นจริงคุณต้องแสวงหาเพื่อเจอความเป็นจริงแต่ถ้าคุณไปถามถึงการกระทำของอัลลอฮ์ทำไมอัลลอฮ์กำหนดแบบนี้ทำไมอัลลอฮ์ให้คนนี้ดีอัลลอฮ์ให้คนนี้จนให้คนนี้รวยอัลลอฮ์ไม่ถูกถามในวันกิยามะฮ์นี่ว่าทำไมฉะนั้นเป็นสิทธิ์ของพระองค์พระองค์จะให้ใครก็เป็นสิทธิ์ของพระองค์แต่เราเนี่ยถามไม่ได้เพราะถามปั๊บจะเกิดกระบวนการสงสัยทันทีเช่นพวกกอดารียะเนี่ยเกิดการสงสัยต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเพราะว่าเขาถามว่าทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ยุติธรรมถ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ที่รอบรู้อนาคตจริงรู้ว่าใครจะเป็นชาวนรกและสวรรค์จริงในเมื่อพระองค์รู้แล้วทำไมพระองค์ไม่ทำให้เป็นคนดีทั้งหมดเลยล่ะและเขาก็ได้เข้าสรุปว่านั่นเพราะพระองค์ไม่รู้อนาคตกลายเป็นกลุ่มกอดารียะห์เพราะว่าคำถามเพราะว่าตรรกะเพราะคำถามทั้งนั้นเลยคำถามที่ไปเกี่ยวกับญาติของอัลลอฮ์อัฟอานของอัลลอฮ์การกระทำของพระองค์ไม่เป็นที่อนุญาตแต่ถ้าคุณจะถามกันเองในเรื่องต่างๆเรื่องศาสนาหาความเป็นจริงนู่นนี่นั่นอนุญาตคุณถามไปเลยอันนี้คือสิ่งที่อิสลามอนุญาตอยู่แล้วไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่อนุญาตเลยเพราะเราเป็นสิ่งที่ถูกสร้างไม่ใช่ผู้สร้างนะครับ และมีคนถามว่าแล้วนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าชัยฏอนเนี่ยมันจะพยายามสร้างคำถามในใจเราให้เกิดความสงสัยว่าใครสร้างไอ้นี่ใครสร้างไอ้นั่นใครสร้างนั่นและจนกระทั่งมาถึงใครสร้างอัลลอฮ์ใครสร้างอัลลอฮ์เป็นคำถามที่เป็นไปไม่ได้เพราะอะไรสิ่งที่ถูกสร้างมาสร้างผู้สร้างไม่ได้อยู่แล้วถูกป่ะอย่างเนี้ยมันก็เหมือนกับการตั้งคำถามว่าโต๊ะนี่ใครสร้างบางโซนสร้างและใครสร้างบางโซนและปัญญาของเขาว่าจะคิดว่าโต๊ะสร้างเราก็ตอบไปว่าโต๊ะเนี่ยสร้างบางโซนได้ไหม
สิ่งที่ถูกสร้างจะมาสร้างผู้สร้างได้ไหมไม่ได้มันเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายสิ่งที่ถูกสร้างจะมาสร้างผู้สร้างไม่ได้ฉะนั้นถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้สร้างสูงสุดเนี่ยใครจะไปสร้างพระองค์ก็ไม่มีฉะนั้นพระองค์ไม่มีใครสร้างอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้สร้างสูงสุดแต่การตั้งคำถามพวกเนี้ยต้องระวังเพราะว่าถ้าไม่ได้คำตอบที่ดีก็ได้ทางหลงแน่นอนนะครับก็ต้องไปดูว่าญะมาอะห์ซอฮาบะห์ท่านนบีเขามีความเข้าใจยังไงเวลาเจอคำถามอย่างนี้เวลาเจอความสงสัยนบีสอนให้เรากล่าวว่าอะไรมั้ยอามันตุบิลลาห์ฉันศรัทธาแล้วจบคือเป็นคำตอบที่ง่ายมากเลยมีคนมาถามนบีว่านบีครับผมเกิดความอัชชักมีความสงสัยในใจที่เกี่ยวกับศาสนาเนี่ยเกิดเริ่มจะสงสัยเนี่ยฉันจะตอบว่าอะไรอามันตุบิลลาห์ศรัทธาฉันศรัทธาก็จบแล้วนั่นคือคำตอบที่ดีสุดสำหรับผู้ศรัทธานั่นคือที่ดีคำตอบที่สุดสำหรับผู้ศรัทธาอย่างเช่นที่เราคุยในเรื่องของกอฎอกอดัรที่ซอยไอ้นี่ฮะสุกาทองที่มีซอฮาบะห์คนหนึ่งเกิดความสงสัยไปถามท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสบอกว่าอะไรบอกว่าการกระทำของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยรู้ไว้เลยว่ายุติธรรมรู้แค่นี้พอยุติธรรมถ้าสิ่งใดที่พระองค์ให้ท่านนะครับอะไรครับถ้าท่านได้รับการอภัยโทษจากพระองค์ให้รู้ว่าพระองค์ทรงมีความเมตตามากกว่าความโกรธเกรี้ยวของพระองค์พูดง่ายว่าทุกการกระทำที่พระองค์ทำทั้งหมดในโลกนี้เป็นความยุติธรรมทั้งหมดเลยซอฮาบะห์เขาสอนกันแบบนี้เขาสอนกันให้เตากีฟียะห์คือให้หยุดแค่นี้หยุดความคิดตรงนี้หยุดความคิดที่จะไม่ไปต่อละเมิดเกินเลยในขอบเขตที่อิสลามได้วางเอาไว้นะครับ มาดูอัชชัรฮูการอธิบายนะฮะกอลูฮูคำพูดของเชคบัรบะฮาลีฟะมินัสซุนนะติลุซูมุนญะมาอะห์คำว่าที่เป็นส่วนหนึ่งจากญะมาอะห์นะครับคืออะไรเชคซอลิห์ ฟาวซานนะครับได้บอกว่ามาดามัลอัมรุกะซาลิกมาดามาแปลว่าก็คือการคงอยู่นะกิจการงานทั้งหลายเนี่ยก็ยังคงอยู่กะซาลิกอยู่แบบนั้นคำว่าลุซุมุนญะมาอะห์เนี่ยก็คือต้องอยู่ร่วมกับญะมาอะห์อย่างนั้นนะครับว่าอันนั้นอิสลามะฮุวัสซุนนะวัสซุนนะตุฮิลอิสลามเชคก็ได้ดึงคำพูดของเชคบะฮาลีมาตอบว่าแท้จริงอิสลามนั้นก็คือสุนนะและสุนนะของท่านนบีนั้นก็คืออันอิสลามฟัสซุนนะตุอันวาอุนเชคบอกว่าสุนนะเนี่ยอันวาอุนแปลว่าแบ่งออกเป็นอีกหลายๆชนิดด้วยกันฟามีนัสซุนนะติลุซูมุนญะมาอะห์หนึ่งในหลายๆชนิดของแนวทางของท่านนบีนั้นก็คือการดำรงอยู่คงอยู่กับญะมาอะห์ไอในภาษาอาหรับมีความหมายว่าคือลุซูมุญะมาอะตินมุสลิมีนก็คือการคงอยู่กับกลุ่มของบรรดามุสลิมทั้งหลายวัลมุรอดูบิลญะมาอะห์มุรอดูแปลว่าและเป้าหมายนะครับบิลญะมาอะห์ที่พูดถึงญะมาอะห์ตรงนี้เป้าหมายจุดมุ่งหมายที่พูดถึงญะมาอะห์ตรงนี้คืออะไรฮุนะว่าตรงนี้นะครับวัลมุรอดูบิลญะมาอะติฮุนะและเป้าหมายการพูดถึงญะมาอะห์ตรงนี้คือญะมาอะตุลมุสลิมีนัลลดีนอะลัลฮักคือกลุ่มบรรดามุสลิมอัลลดีนอะลัลฮักซึ่งที่พวกเขาอยู่บนสัจธรรมพูดง่ายว่าไม่ใช่มุสลิมทั่วไปแต่ต้องเป็นมุสลิมที่อยู่บนสัจธรรมไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนก็ตามนะครับญะมาอะห์แสดงว่าไม่ใช่ใครก็ได้แต่ต้องเป็นมุสลิมที่ยืนอยู่บนสัจธรรมอัมมัลญะมาอะตุลลตีไลซัตอะลัลฮักเขาบอกว่าญะมาอะห์พี่น้องสังเกตดูนะครับคำนี้กับคำก่อนหน้านี้ญะมาอะห์กับญะมาอะห์ต่างกันตรงที่ญะมาอะห์ตรงนี้หมายถึงเอกพจน์หมายถึงกลุ่มเดียวญะมาอะห์หมายถึงพหูพจน์นะครับแล้วว่ายัมตักซีรนะครับยัมมุอันนัสกะลิซาเลมนะครับ
อัมมัลญะมาอะห์หมายถึงว่ากลุ่มต่างๆเนี่ยนะกลุ่มอื่นนะครับที่ไม่ใช่กลุ่มเนี่ยที่เราพูดเนี่ยกลุ่มต่างๆมากมายเนี่ยอัลลาตีไลซัตอัลฮักซึ่งที่ไม่ได้ไลซัตไม่ได้ไม่ใช่อยู่บนฮักพูดง่ายว่ากลุ่มต่างๆที่ไม่ได้อยู่บนสัจธรรมนั้นฟาฮาดิฮิลาตุซัมมันญะมาอะตัลฮะกีกียะห์เขาไม่เรียกลาตุซัมมาเขาไม่เรียกว่าญะมาอะห์ที่แท้จริงเขาไม่เรียกว่าญะมาอะห์ที่แท้ true จริงนะเห็นเขาใช้บ่อยนะ true พี่น้องทันนะครับผมจะซ้ำประโยคให้อามันญะมาอะตุลลตีไลซัตอัลฮักฟะฮาดีลาตุซัมมันญะมาอะตันฮะกีกียะห์ส่วนญะมาอะห์อื่นๆกลุ่มก้อนอื่นๆนะครับที่ไม่ได้ยืนอยู่บนสัจธรรมเนี่ยเขาไม่เรียกกันหรอกว่าเป็นญะมาอะห์ฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะพูดถึงญะมาอะห์ที่นบีกล่าวเนี่ยญะมาอะห์เดียวคือญะมาอะห์ที่อยู่บนสัจธรรมเท่านั้นกุลลุญะมาอะตินเชคบอกว่าทุกๆญะมาอะห์ทุกๆญะมาอะห์เลยทุกๆกลุ่มเลยอิจตะมะอัตเขาจะรวมตัวกันอาลาฎอลาลาตินบนความหลงผิดเอาอาลามันฮะจินหรือบนหลักสูตรมันฮัจแปลว่าแนวทางหรือรวมตัวกันบนแนวทางมุคอลฟินลินอิสลามที่ขัดแย้งกับอิสลามเอาอาลากอตินมุคอลิฟาตินลินอิสลามีหรือแนวทางมันฮัจกับตอรีกอก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละหรือแนวทางที่มุคอลฟะเนี่ยแปลว่าขัดแย้งมุคอลฟะว่าขัดแย้งกับอิสลามผมจะซ้ำให้นะครับทุกๆญะมาอะห์กุลลุญะมาอะตินไม่ว่าจะเป็นญะมาอะห์ใดไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชนใดก็ตามที่เขาอิจตะมะอัตรวมตัวกันอาลาฎอลาละห์บนแนวทางที่บิดเบี้ยวหรือว่าหลงผิดกลุ่มไหนก็ตามที่มารวมตัวกันบนแนวทางที่หลงผิดเอาอาลามันฮะจินหรือว่าบนแนวทางที่มุคอลิฟินลินอิสลามที่มีความขัดแย้งกับอิสลามหรือบนเส้นทางที่มีความขัดแย้งกับอิสลามนะครับฟาลาตุซัมมันญะมาอะห์เขาไม่เรียกญะมาอะห์แบบนี้นะครับเป็นญะมาอะห์ที่ฮะกีกียะห์เป็นญะมาอะห์ที่ถูกต้องมัตลูบะห์เป็นญะมาอะห์ที่ถูกสั่งใช้ให้คงอยู่อัลมัมดูฮะห์เป็นญะมาอะห์ที่ถูกสรรเสริญเป็นญะมาอะห์ที่ถูกพอได้รับความพอใจณที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดง่ายๆว่าญะมาอะห์ที่ถูกต้องเป็นญะมาอะห์เดียวและถูกเรียกว่าญะมาอะห์ได้ต้องอยู่บนสัจธรรมถ้ากลุ่มอื่นมาเรียกว่าฉันคือญะมาอะห์ฉันคือญะมาอะห์แบบที่ตามตัวบทนบีบอกเนี่ยแต่ปรากฏอะกีดะห์ก็ไม่ใช่อิบาดัตก็ไม่ตรงเขาไม่เรียกญะมาอะห์กันไม่ว่าจะเป็นญะมาอะห์ตับลีกญะมาอะห์อัชอะเราะห์ญะมาอะห์นุญะมาอะห์อาดัมญะมาอะห์ไหนก็แล้วแต่ให้เรียกเป็นกลุ่มไหนก็แล้วแต่ถ้ามีความขัดแย้งกับซอฮาบะห์กับญะมาอะห์ท่านนบีเขาไม่เรียกญะมาอะห์คุณอย่ามาเรียกญะมาอะห์คุณเรียกเป็นภาษาได้ว่าเป็นกลุ่มแต่ไม่ใช่กลุ่มตามหะดีษของท่านนบีหรือว่ากลุ่มตามภาษาที่ถูกต้องนะครับฟัลญะมาอะตุอัลมุรอดะห์เขาบอกว่ากลุ่มเนี้ยที่นบีมุฮัมมัดที่เชคบัรบาลีบอกเนี่ยมุรอดะห์แปลว่ามุรอดเมื่อกี้บอกไปแล้วเป้าหมายความหมายตรงเนี้ยความหมายของญะมาอะห์ตรงนี้นะครับฮุมอะห์ลุลฮักก็คือกลุ่มชนที่เรียกว่าผู้ที่อยู่บนสัจธรรมอะห์ลุลฮักแปลว่ากลุ่มชนที่อยู่บนสัจธรรมวะไลซะมันลาซะมะซาลิกะอัยยะกูนูกะซีรินและตรงนี้นะครับไม่ใช่หมายความว่าคนที่อยู่บนสัจธรรมเนี่ยไม่ได้มีความหมายว่าจะต้องเป็นกลุ่มคนที่มีจำนวนมากอัยยะกูนูกะซีรินอัยยะกูนูกะซีรินเพราะว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่มีจำนวนมากบัลลากานะวาฮิดันอะลัลฮักบัลบอกว่าแต่ว่าเป็นเพียงแค่คนเดียวที่อยู่บนสัจธรรมก็ถือว่าเป็นหนึ่งในญะมาอะห์ได้ฟะอินนะฮูยุซัมมาญะมาอะห์เขาเรียกคนนั้นว่าญะมาอะห์ได้พูดง่ายว่าญะมาอะห์ที่เราพูดถึงนะครับญะมาอะห์ที่ถูกต้อง
ไม่ได้มีเงื่อนไขว่าจะต้องอยู่เป็นจำนวนมากหรือว่าอยู่กันหลายคนแค่คนเดียวนะครับก็เรียกว่าคนคนนั้นอยู่ในญะมาอะห์ได้เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะญะมาอะห์นั่นแปลว่าคนจำนวนมากรวมตัวกันแต่ว่าเชคบอกว่าคนเดียวก็เรียกญะมาอะห์ได้ทำไมฟันญะมาอะตุเพราะว่าญะมาอะห์ที่เราพูดถึงเนี่ยมันหมายถึงมันกานะอะลัลฮักคือบุคคลที่ยืนอยู่บนสัจธรรมกอลอะห์ลูฮูเอากะซารูจะเป็นคนจำนวนน้อยหรือเป็นคนจำนวนมากก็ตามฟาตัลซามุมันกานะอะลัลฮักมันขึ้นอยู่ว่าคนคนนั้นยืนอยู่บนสัจธรรมและคงอยู่สัจธรรมนั่นแหละคือญะมาอะห์วะลาตุคอลิฟุนญะมาอะตัลลตีอะลัลฮักแล้วก็ไม่มีพฤติกรรมในการขัดแย้งกับกลุ่มหรือว่าญะมาอะห์ที่อยู่บนสัจธรรมจริงคือพูดง่ายว่าคุณจะต้องไม่มีพฤติกรรมขัดแย้งกับญะมาอะห์ที่อยู่บนสัจธรรมคือเรากำลังพูดถึงกลุ่มซอฮาบะห์ของท่านนบีญะมาอะห์นี่คือเราพูดถึงซอฮาบะห์ท่านนบีนะครับพูดง่ายว่าถ้าหากว่าคุณไม่มีความขัดแย้งกับซอฮาบะห์อะกีดะห์เหมือนซอฮาบะห์อิบาดะห์เหมือนซอฮาบะห์คุณอยู่คนเดียวในกลุ่มชนใดคุณก็ถือว่าเป็นญะมาอะห์คุณก็ถือว่าเป็นญะมาอะห์เหมือนกับที่เชคบอกต่อไปว่าบัลตะกูนูมะอะฮุมอะลัลฮักแต่ถ้าว่าหากว่าท่านอยู่รวมกับพวกเขาถึงแม้ว่าคนละยุคคนละสมัยกันเนี่ยบนสัจธรรมนั้นก็ถือว่าเป็นญะมาอะห์เดียวกันงงไหมงงไหมงงไหมโอเคสมมุติว่าเชคเขาอธิบายว่าอันดับแรกญะมาอะห์ที่พูดถึงคือซอฮาบะห์ญะมาอะห์อื่นไม่ใช่ญะมาอะห์อื่นที่ขัดแย้งกับซอฮาบะห์ไม่เรียกว่าเป็นญะมาอะห์ญะมาอะห์ไม่ได้อยู่บนเงื่อนไขว่าต้องมีจำนวนมากคนเดียวไม่ขัดแย้งซอฮาบะห์คุณเรียกว่าญะมาอะห์นั่นแหละคือความหมายนะครับและเชคบอกว่ามันฟารอกอนญะมาอะห์ฟัสยาติบะยานส่วนคำว่าคนที่จะออกจากญะมาอะห์นั้นนะเดี๋ยวเขาจะมาอธิบายทีนึงนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมาอธิบายมาดูคำว่าวาลุซุมุนญะมาอะห์นะการคงอยู่กับญะมาอะห์คำว่าการคงอยู่ญะมาอะห์วาลุซุมุนญะมาอะห์แปลว่าการคงอยู่กับญะมาอะห์ยะนีมีความหมายว่าอิสมีนมีความหมายว่าความหมายกำลังจะบอกว่ามะนาความหมายของคำว่าการคงอยู่ญะมาอะห์คืออาดามุลคุรูจอันฮาอาดัมแปลว่าอาดัมแปลว่าไม่มีคุรูจขอรยะไม่มีการออกอันฮาจากญะมาอะห์นั้นความหมายก็คือเนี่ยแหละการอยู่ร่วมญะมาอะห์ก็คือการไม่ออกจากญะมาอะห์การอยู่ร่วมกับญะมาอะห์คือการไม่ออกจากญะมาอะห์วะลิอิคติลาฟอะลัยฮาและการไม่มีความขัดแย้งกับคนในญะมาอะห์คุณต้องเหมือนกันเลยทั้งความคิดทั้งความเชื่อทั้งการปฏิบัติต้องตรงกันนั่นแหละคือคนที่เรียกว่าคงอยู่กับญะมาอะห์คงอยู่กับญะมาอะห์มีสงกรานต์ไม่ไปมีเมาลิดไม่ทำมีอิดกุโบไม่ยุ่งชีอะห์ชวนไปอิหร่านไม่เอาเที่ยวได้ปะไปเที่ยวก็ต้องกลับไปดูว่าซอฮาบะห์อนุญาตไหมให้เที่ยวอะไรก็ตามที่แบบว่าจะทำให้เราหันเหออกจากพฤติกรรมที่ไม่เหมือนกับซอฮาบะห์เนี่ยแล้วเราไม่เอาปฏิเสธจะไม่เอาเพราะอยากจะให้ตัวเองนั้นไม่หลุดจากแถวซอฮาบะห์อยากจะให้เหมือนซอฮาบะห์เป๊ะๆนี่แหละคือการคงอยู่กับญะมาอะห์ไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้ไอ้นู่นขอยกมือก็ขอด้วยไอ้นี่บอกนู้นไอ้นี่ก็บอกด้วยไอ้นั้นได้ไอ้นี่ก็ได้ด้วยอันนี้คือทำตัวเองพยายามออกหลุดจากญะมาอะห์ตลอดเลยนะครับวะกอลูฮูและคำพูดของเชคบัรบะฮารีที่บอกว่าฟะมันรอกิบะกอยรันญะมาอะห์วะฟารอกะฮากัดขอละอะลิกอตัลอิสลามีมินอุนุกิเขาบอกว่าฮาซานัสซุฮะดีษเขาบอกคำพูดนี้เป็นหะดีษนะเป็นคำพูดของท่านนบีเพราะว่านบีเนี่ยได้กล่าวเอาไว้ว่ามันฟารอกอนญะมาอะห์ใครก็ตามที่ออกจากญะมาอะห์กอยดะชิบรินในปริมาณคืบหนึ่งคืบนะครับ
การที่ออกจากญะมาอะห์คืบหนึ่งฟะกอดคอละอะลิกตันอิสลามีมินอุนุกิฮิก็เท่ากับว่าเขาได้ถอดห่วงของอิสลามออกจากคอของเขาแล้วฟะฮาดาวะอีดุนชาดีดุนและนี่คือบทลงโทษที่รุนแรงมันเป็นเงื่อนไขที่รุนแรงมากๆนะครับวะอีดแปลว่าเป็นสัญญาที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญาว่าจะลงโทษเขาอย่างรุนแรงหรือว่าจะมีผลตอบกับการที่เขาออกจากญะมาอะห์คือจะมีผลที่จะนำพาไปสู่หายนะอย่างรุนแรงฟะอินกานะติลมุฟาริกะฮ์ฟิลอะกีดะฮ์บิไฮซุยะบูดะกอยรัลลอฮ์ฟะฮาดากุฟรุนเขาบอกว่าหากว่าการออกนี้หากว่าอินกานะจะแปลว่าหากว่าการออกมุฟาริกะฮ์การแยกออกนี้นะครับอยู่ในเรื่องของอะกีดะห์โดยที่บิไฮซุแปลว่าโดยที่ยะบูดูกอยรัลลอฮ์ถึงขั้นว่าไปสักการะต่อสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์ฟาฮาดะกุฟรุนเขาถือว่าเป็นกาเฟรเลยตกเป็นกาเฟรเลยพูดง่ายว่าออกในเรื่องของอะกีดะห์แล้วไปสักการะต่อสิ่งอื่นถือว่าเป็นกาเฟรเลยว่าอินกานะติลมุฟาริกะฮ์ดูนะซาลิกฟะฮียฎอลาลหากว่าไม่ได้เป็นในเรื่องของอะกีดะห์หากว่าไม่ได้เป็นการแตกแยกออกที่ไม่ใช่เรื่องของอะกีดะห์ดูนะซาลิกแปลว่าไม่ใช่เรื่องของอะกีดะห์ฟะฮียฎอลาลุนเขาถือว่าอยู่ในสถานะหลงทางว่ามุฟาริกะตุนญะมาอะห์ลาคอยรุนฟีฮาเขาบอกว่าการออกจากญะมาอะห์ไม่มีความดีใดๆในการปฏิบัติแบบนี้เลยพูดง่ายการที่คุณจะมีเจตนาออกจากญะมาอะห์นะครับมันไม่มีความดีใดๆประสบกับชีวิตคุณแล้วล่ะเพียงไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลอะไรก็ตามถ้าคุณคิดแยกตัวออกจากเส้นทางของซอฮาบะห์เนี่ยไม่มีความดีแม้กระทั่งเรื่องของความคิดอย่างเนี้ยในเรื่องของหลักความเชื่อนะครับถ้าหากว่ามีใครคนใดคนหนึ่งมุสลิมเราเนี่ยเขาเกิดมีความเชื่อที่มันคลับคล้ายคลับคลากับต่างศาสนิกเนี่ยคือหนึ่งคือตัวเขาเนี่ยแย่เขาจะต้องได้รับการลงโทษจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสองคือเขานำพาให้ลูกหลานต้องมาติดกับสิ่งที่เขากระทำด้วยเหมือนกับข้าราชการบางคนเนี่ยจะมีความเชื่อเหมือนว่าคอยตามไปกับกระแสของสังคมใช่ไหมครับเช่นมีการอะไรครับทอดกฐินมีอะไรก็ตามที่เป็นพิธีกรรมศาสนาของคนอื่นน่ะและมุสลิมเรายอมไปทำไปร่วมไปกับเขาอ่ะสุดท้ายแล้วมันเป็นเงื่อนไขให้คนรุ่นหลังพอเด็กรุ่นหลังมาจะพูดบอกว่ามุสลิมทำไม่ได้ก็จะเกิดอะไรฮะข้อเปรียบเทียบทำไมล่ะคนนั้นถึงทำได้แล้วทำไมคนนี้ถึงทำไม่ได้แล้วมันเป็นปัญหายากที่จะสร้างความเข้าใจฉะนั้นมันผลของมันไม่มีอะไรดีเลยไม่ว่าจะพูดในแง่ไหนก็ไม่ดีในแง่ตัวเขาเองเขาต้องไปถูกสอบสวนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในแง่ของการวางให้กับทางเดินให้กับลูกหลานในเรื่องของมุสลิมก็เสียหายด้วยไม่มีอะไรดีเลยฉะนั้นพี่น้องคนที่จะหลุดจากญะมาอะห์ได้มีอยู่สองประเภทหนึ่งคือตั้งใจหลุดจริงๆตั้งใจหลุดเลยผลประโยชน์ทางโลกผลประโยชน์ทางเงินอะไรก็แล้วแต่สองคือไม่รู้ก็หลุดได้ไม่รู้ก็เลยไปทำแบบเขาไม่เรียนไม่ศึกษาก็เลยไม่มีวัคซีนป้องกันว่าอันนี้นะคือกรอบอันนี้คือไม่ใช่กรอบนะครับ วะฟิลหะดีษและในหะดีษนี้มีหะดีษบทหนึ่งนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอะลัยกุมบินญะมาอะห์จำเป็นต่อพวกท่านทั้งหลายที่ต้องคงอยู่กับญะมาอะห์ฟะอินนะยะดัลลอฮ์อะลันญะมาอะห์แท้จริงมือของพระองค์นั้นอยู่เหนือญะมาอะห์นั้นหมายถึงว่าอะไรฮะหมายถึงว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้การดูแลกับญะมาอะห์การปกป้องการช่วยเหลือไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดนะครับฉะนั้นคนที่อยู่กับญะมาอะห์นั้นจะได้รับสิทธิ์ในเรื่องของการดูแลถูกดูแลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รับการปกป้องในเรื่องของอะกีดะห์เรื่องของความเชื่อเรื่องของการปฏิบัติเรื่องของพฤติกรรมต่างๆ
วะลัมมาอัคบารันนบีอยู่และเนื่องจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับท่านอุซัยฟะห์อิบนุอัญญามานก็คือมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งนบีเคยบอกกับอุซัยฟะห์อิบนุอัญญามานบิมายะฮซุลุมินัลฟิตันิวะตะฟัรรุกตอนที่อุซัยฟะห์อิบนุอัญญามานเนี่ยเขาเคยถามนบีถึงเหตุการณ์ที่จะมีในอนาคตก็คือฟิตนะห์ที่มันจะเกิดขึ้นหรือว่าการแตกแยกที่มันจะเกิดขึ้นกอละละฮูอุซัยฟะห์ท่านอุซัยฟะห์ถามท่านนบีว่ามาตะมุรุนีอินอัดรอกะนีฉันจะทำยังไงถ้าหากว่าเหตุการณ์นั้นมันมาถึงฉันถ้าฟิตนะห์มาถึงฉันถ้าการแตกแยกมาถึงฉันนบีก็กล่าวว่ากอลอันตัลซามุจมาอะตัลมุสลิมีนวะอิมามะฮุมการที่ท่านนั้นจะต้องคงอยู่กับญะมาอะห์ของบรรดาผู้ศรัทธาวะอิมามะฮุมแล้วก็ผู้นำของเขาคือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังพูดถึงคนที่เป็นผู้นำอิสลามด้วยวันนี้ผู้นำอิสลามมีไหมของเราเนี่ยไม่มีคือเราอยู่ในยุคที่ไม่มีผู้นำในตัวของเราเนี่ยในประเทศเราเนี่ยไม่มีผู้นำมุสลิมสูงสุดเห็นใช่ไหม ใครลักษณะของผู้นำมุสลิมเนี่ยนะจะต้องเป็นคนที่เก็บซะกาตมีกองทัพสามารถเปิดศึกได้สามารถยุติศึกได้นะครับนั่นคือคนที่เป็นผู้นำมุสลิมสูงสุดสั่งได้นะครับมีอำนาจนะครับสูงสุดเลยเบ็ดเสร็จเลยนั่นคือผู้นำมุสลิมเหตุการณ์เนี่ยมันไปสอดคล้องกับยุคที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตแล้วก็เกิดเหตุการณ์ของท่านอุสมานท่านอบูบักรท่านอุมัรท่านอุสมานที่คนเริ่มแตกแยกกันฟิตนะห์ก่อตัวคนอยากจะฆ่าท่านอุสมานนบีบอกให้ทำไงให้อยู่กับญะมาอะห์มุสลิมอยู่กับบรรดาซอฮาบะห์อยู่กับความคิดของซอฮาบะห์และอยู่กับอิหม่ามของเขาอิหม่ามของซอฮาบะห์ในยุคนั้นคือท่านอุสมานไม่ว่าท่านอุสมานจะทำการใดๆที่ไม่ถูกใจเราไม่อนุญาตให้เรารู้สึกไม่ดีและคิดที่จะปฏิวัติไม่อนุญาตเลยต้องอยู่นี่คือคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมิเช่นนั้นสิ่งที่ตามมาคือเสียหายแล้วก็จะเสียหายเพราะว่าการตายของท่านอุสมานเกิดขึ้นฟิตนะห์ในยุคของท่านอุสมานเปิดประตูให้มีชีอะห์ให้มีคอวาริจให้มีอัชอะอิเราะห์ให้มีญิบรียะห์ให้มีกอดารียะห์ให้มีต่างๆนานามากมายเลยถ้าสังคมมุสลิมแตกแยกกันกลุ่มพวกนี้จะก่อตัวขึ้นถ้ามุสลิมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในสมัยก่อนคนที่ทำบิดอะห์ไม่กล้าทำเพราะอะไรฮะเพราะถ้าใครโผล่หัวบิดอะห์โผล่หัวขึ้นมาโดนตัดหัวทิ้งเลยใครจะมาบิดเบี้ยวศาสนาโดนตัดหัวเลยแต่พอเกิดความแตกแยกกันปั๊บสมมติว่าเกิดความแตกแยกกันกลุ่มที่เป็นกลุ่มซอฮาบะห์กับกลุ่มที่ไม่ใช่ซอฮาบะห์สมมติว่ากลุ่มที่ไม่ใช่ซอฮาบะห์เนี่ยพวกที่เคยเป็นบิดอะห์ในใจมันก็จะโผล่ออกมาไม่กลัวใครเลยเพราะไม่มีใครไปนัสีฮัตเขาไม่มีใครไปปราบปรามเขาอีกไม่มีใครไปจัดการเขาเพราะมันอยู่กับเรื่องสงครามอย่างเดียวพวกนี้ก็สอนเลยเที่ยวสอนเที่ยวพร่ำสอนเริ่มมีชีอะห์เริ่มมีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายมาจากการที่แตกแยกกับญะมาอะห์นั่นแหละฉะนั้นนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ให้ร่วมกับญะมาอะห์ถึงจะรอดอยู่กับอิหม่ามของพวกเขาถึงจะรอดฟันญะมาอะตุลาตะกูนุอิลลาบิอัมรอยนีนะเชคซอลิห์บอกว่าการที่จะอยู่ร่วมกับญะมาอะห์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เว้นแต่ต้องมี2เรื่องนี้เท่านั้น2ประการนี้เท่านั้นอัลอัมรุลอวัลประการแรกอัยยะกูนะมันฮัจุฮะอัลกิตาบวะสุนนะไลซะมันฮัจุฮะมัซฮับฟุลานิวะลากอลินฟุลานิบัลอัลกิตาบวะสุนนะเขาบอกว่าอันดับแรกเลยอัยยะกูนะมันฮัจุฮะมักหลักสูตรหรือแนวทางของญะมาอะห์เนี่ยนะยะกูนะจะต้องเป็นกิตาบวะสุนนะมีพื้นฐานมาจากกิตาบุลลอฮ์และสุนนะของท่านนบีเท่านั้นไลซะมันฮัจุฮาไม่ใช่เป็นแนวทางของฟุลานคนใดคนหนึ่งวะลาเกาลินหรือคำพูดใดคำพูดหนึ่งคำพูดของใครคนใดคนหนึ่งวะลาเกาลิฟุลานินไม่ใช่แนวทางของคนใดคนหนึ่งหรือไม่ใช่แนวทางของคำพูดของคนใดคนหนึ่งบัลอัลกิตาบวะสุนนะมันต้องเป็นกิตาบและสุนนะเท่านั้นนั่นแหละคือญะมาอะห์
ฮักญะมาอะห์ที่ถูกต้องฉะนั้นพี่น้องอย่างแนวทางของอิหม่ามชาฟีแนวทางของอิหม่ามฮัมบารีแนวทางของอิหม่ามมาลิกีแนวทางของอิหม่ามฮานาฟีเป็นญะมาอะห์ถูกต้องไหมถูกต้องไหมถูกต้องไหมถูกเพราะฮะความเชื่อเดียวกันอะกีดะห์เดียวกันฟิกเดียวกันและการขัดแย้งเขาก็เหมือนซอฮาบะห์เหมือนกันเขาจะเอาความขัดแย้งซอฮาบะห์มาวิเคราะห์ซอฮาบะห์อับดุลลาห์อิบนุอับบาสว่าอย่างนี้ซอฮาบะห์อับดุลลาห์อิบนุมัสอูดมีความต่างกันอย่างนี้แล้วก็มัซฮับแต่ละมัซฮับก็ให้น้ำหนักต่างกันก็ยังอยู่ในพฤติกรรมของซอฮาบะห์อะกีดะห์เดียวกันการกระทำก็เหมือนกับซอฮาบะห์ด้วยฉะนั้นเขาก็ยังอยู่บนแนวทางที่ถูกต้องไม่ใช่เป็นคำพูดของพวกเขาทีอ่ะเพราะเขาก็พยายามดึงลูกศิษย์กลับไปหากิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์เหมือนกันแต่ถ้าหากว่าใครยึดชาฟีอีจนตายไม่เอาใครชาฟีอีจนตายได้ไหมไม่ได้นี่ไม่ใช่แนวทางสุนนะห์นะนี่ไม่ใช่แนวทางสุนนะห์เพราะว่าอิหม่ามฮานาฟีอิหม่ามชาฟีอิหม่ามฮัมบารีอิหม่ามมาลิกีเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยถ้าเจอแนวทางที่ถูกต้องเอาถ้าเจอแนวทางที่ผิดทิ้งนี่คือแนวทางสุนนะห์เพราะว่าคำพูดแบบนี้แหละเป็นตัวสร้างแนวทางให้กลับไปหากิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านนบีฉะนั้นแต่เพราะว่าบรรดาอิหม่ามไม่เคยพูดเลยนะว่ามาแนวทางฉันเป็นแนวทางถูกต้องที่สุดเลยไม่เคยพูดเลยนะครับฉะนั้นแนวทางของพวกเขาเป็นแนวทางสุนนะห์นะครับอัมรุซานีแล้วก็เรื่องที่สองนะครับที่จะต้องมีอัยยะกูนะละฮะอิมามมุสลิมุนยะกูตุฮาก็คือการต้องมีอิหม่ามมุสลิมคอยขับเคลื่อนญะมาอะห์นี้ถึงจะครบเงื่อนไขวะตัรจิวอิลัยและเวลามีเรื่องหนึ่งเรื่องใดเนี่ยจะต้องกลับไปหาอิหม่ามคนนี้พูดง่ายว่าคุณจะทำสงครามคุณต้องไปกลับไปหาถามอิหม่ามคนนี้ก่อนเขาให้ทำไหมคุณจะออกรบไม่ออกรบจะทำนู่นจะทำนี่คุณต้องกลับไปหาอิหม่ามคนนี้ก่อนนั่นแหละคือเงื่อนไขว่าญะมาอะห์นี้จะเป็นญะมาอะห์ที่เกิดขึ้นจริงวะลายุมกินอันตัชตะมิอะญะมาอะตุนบิดูนะอิมามบิดูนิอิมามินเขาบอกว่าเชคบอกว่าเป็นไปไม่ได้ลายุมกินเป็นไปไม่ได้เลยอันตัชตะมิอะญะมาอะตุนการที่กลุ่มคนหนึ่งเนี้ยจะมาเป็นกลุ่มคนโดยปราศจากอิหม่ามเป็นไปไม่ได้ฉะนั้นญะมาอะห์หนึ่งจะต้องมีอิหม่ามไม่มีอิหม่ามเป็นไปไม่ได้ลาบุดะมินอิมามินยะกูนะมุรจิอัลละฮาจำเป็นจะต้องมีอิหม่ามเป็นที่กลับในศาสนาทุกๆเรื่องพี่น้องในสมัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนบีเนี่ยเป็นที่กลับของศาสนาเวลาซอฮาบะห์เกิดความขัดแย้งกันเช่นไปอะไรฮะนบีบอกให้ไปละหมาดอัสรีที่บะนีกุไรซะห์กลุ่มชนหนึ่งละหมาดที่บะนีกุไรซะห์อีกกลุ่มชนหนึ่งไม่ได้ละหมาดไปละหมาดอีกระหว่างทางเพราะกลัวจะหมดเวลาอัสรีเสร็จแล้วทั้งสองกลุ่มมีความขัดแย้งกันเขากลับไปไหนหานบีเขามาถามนบีเลยนบีครับใครถูกใครผิดใช่ไหมแสดงว่านบีมีชีวิตอยู่ทุกคนกลับไปหานบีหมดเพราะนบีเสียชีวิตทุกคนกลับไปหาใครคอลิฟะห์มีปัญหาอะไรกลับไปหาคอลิฟะห์เลยมีปัญหาประเด็นศาสนาประเด็นคีราฟเนี่ยกลับไปหาอบูบักรกลับไปหาอุมัรกลับไปหาอุสมานในยุคที่เขาเป็นคอลิฟะห์เลยฉะนั้นคนที่เป็นคอลิฟะห์คนที่เป็นผู้นำเป็นอิหมัมเนี่ยก็เป็นเสมือนเป็นที่กลับทุกเรื่องนั่นคือหัวของญะมาอะห์ที่ขับเคลื่อนญะมาอะห์ให้ไปต่อดูแลกันแบบนี้นี่คือสุนนะของท่านนบีฉะนั้นประการที่สองที่จะเป็นญะมาอะห์ที่ถูกต้องที่มีได้นะคือต้องมีอิหมัมเป็นที่กลับวะลิฮาซากอลลิฮุซัยฟะห์เพราะเหตุนี้เองท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวกับฮุซัยฟะห์ว่าตัลซะมุญะมาอะตุลมุสลิมีนวะอิมามะฮุมพวกท่านทั้งหลายจงคงอยู่กับญะมาอะห์ของมุสลิมีนและอิหม่ามของพวกเขาฟะกอละฟะอินลัมยะกุลละฮุมญะมาอะตุนวะละอิมามุนฮุซัยฟะห์ถามเผื่อให้เลยถามว่าอะไรแล้วถ้าไม่มีญะมาอะห์ล่ะแล้วถ้าไม่มีอิหม่ามล่ะไม่มีอิหม่ามกับญะมาอะห์นี้ล่ะจะทำยังไงกอลตะตะซิลุติลกัลฟิรกดังนั้นจงละทิ้งทุกกลุ่มเลยนบีสอนนะถ้าไม่มีอิหมัม
ให้ทิ้งทุกกลุ่มเพราะว่าแต่ละกลุ่มไม่ใช่และที่จะเป็นญะมาอะห์ที่ถูกต้องทิ้งไปไหนอะทิ้งไปอยู่ที่กิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ทิ้งไปอยู่ที่กิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์อัมรุฮุอัยยะตะซิรติลกัลฟิรักฟะลายะกูนุอิลลามะอะญะมาอะติลมุสลิมีนวะลายะกูนุมะอะญะมาอะตินฆอยริญะมาอะติลมุสลิมีนบัลยับกอวะฮดะฮุอะลัลฮักอิลาอัยยะติยะฮุอัลเมาต์วะฮุอะลาซาลิกนะครับเขาบอกว่าการที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้ให้ทิ้งในทุกๆกลุ่มเลยนะครับนั่นหมายความว่ามันจะไม่มีญะมาอะห์ใดนอกจากญะมาอะห์นั้นต้องเป็นญะมาอะห์ที่อยู่บนสัจธรรมถ้าญะมาอะห์แต่ละญะมาอะห์ไม่ได้อยู่บนสัจธรรมพี่น้องทิ้งเลยไม่ต้องไปอยู่สักกลุ่มหนึ่งไม่ต้องกลัวด้วยว่าตัวเองจะลำบากนะครับวะลายะกูนุมะอะญะมาอะตินกอลาญะมาอะติลมุสลิมีนบัลยับกอวะฮดะฮุอะลัลฮักเขาบอกว่าให้คงอยู่ตัวคนเดียวนั่นแหละไปจนกระทั่งถึงชีวิตจะมาถึงชีวิตจะหาไม่เลยให้เสียชีวิตไปอย่างนั้นเลยว่าอะลาซาลิกนั่นแหละคือคุณเนี่ยอยู่กับญะมาอะห์ที่ถูกต้องแล้วพูดง่ายๆว่าพอมาในยุคหนึ่งในยุคที่ไม่มีอิหม่ามในยุคที่ไม่มีญะมาอะห์ที่เรียกว่าอัลฮักญะมาอะห์อัลฮักนี่คือต้องไม่ขัดแย้งนะพี่น้องไม่ขัดแย้งกับบรรดายุคสลับเลยไม่ขัดแย้งกับบรรดาซอฮาบะห์เลยพฤติกรรมต้องเหมือนซอฮาบะห์พี่น้องพฤติกรรมของซอฮาบะห์เป็นไงเรื่องของอะกีดะห์ชัดเจนบริสุทธิ์เรื่องของอิบาดะห์ไม่มีบิดอะห์ไม่มีอุตริกรรมเรื่องของมารยาทนี่ที่หนึ่งซอฮาบะห์นี่มีในเรื่องของมารยาทที่ดีมากโดยเฉพาะการรักษาชื่อเสียงของพี่น้องมุสลิมกันเองไม่มีนะครับถ้อยคำของซอฮาบะห์พูดถึงอุมัรพูดถึงอุสมานพูดถึงคนนู้นพูดถึงคนไม่มีนี่คือพฤติกรรมของซอฮาบะห์มีแต่ปกป้องศักดิ์ศรีปกป้องเกียรติยศปกป้องเลือดเนื้อของบรรดาซอฮาบะห์กลุ่มที่คอยทิ่มแทงคนนู้นมีแต่ชีอะห์กลุ่มที่คอยว่าคนนู้นคนนี้มีแต่คอวาริดในสมัยนั้นฉะนั้นพฤติกรรมของกลุ่มที่จะเป็นกลุ่มที่อยู่บนสัจธรรมมันต้องครบสูตรไม่ใช่ว่ามีพฤติกรรมมีอะกีดะห์ถูกต้องมีอิบาดะห์ถูกต้องแต่ก็ด่าทอคนนู้นคนนี้คนนั้นสร้างทำลายเกียรติคนนู้นคนนี้ไม่อันนี้ก็ไม่ใช่อยู่บนสัจธรรมอยู่บนสัจธรรมก็ต้องอยู่แบบซอฮาบะห์อยู่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนก็ตามพี่น้องไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามไม่ว่าชื่อคนนั้นจะถูกยอมรับในที่ไหนก็ตามต้องไม่มีพฤติกรรมอย่างนี้ถ้ามีพี่น้องออกเถอะการที่เราออกเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าเราจะไม่ช่วยเหลือพวกเขาทำงานศาสนานะเราสามารถช่วยเหลือทุกคนทำงานศาสนาได้หมดเลยแต่เราไม่ได้ไปสังกัดเขาไม่ได้แสดงตนว่าเราเป็นคนของเขาเพราะว่าถ้าพี่น้องไปเล่นพักเล่นพวกไปเป็นคนของเขาเมื่อไหร่ระวังจะกลายเป็นอยู่ในข่ายฮิซบียะห์คือการเล่นพักเล่นพวกเวลามีการโต้กันเถียงกันในแต่ละกลุ่มฝั่งคนละฝั่งกันไม่ได้โต้เพื่อสัจธรรมแต่โต้เพราะรักษากลุ่มไม่ใช่ศาสนาเราไม่ได้ต้องการแบบนี้ศาสนาเราต้องการโต้เถียงเพื่อให้คนได้รับสัจธรรมไม่ใช่โต้เถียงเพื่อให้อันนี้ไม่ใช่กลุ่มฉันอันนี้ไม่ใช่กลุ่มฉันถ้าเป็นกลุ่มฉันไม่เป็นไรคุยกันได้ถ้าเป็นคนในกลุ่มคุยกันได้นะผิดนะผิดแต่คุยกันได้เคลียร์กันได้ในกลุ่มแต่พอคนนอกกระหน่ำโต้เลยนี่ไม่ใช่สุนนะไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่เลยมันแปลกดีเหมือนกันนะคนในกลุ่มยอมความกันได้ผิดก็ยอมความกันได้หรือมาคุยกันแต่พอนอกกลุ่มเท่านั้นแหละไม่ได้เลยยาวอย่ามีชีวิตอยู่เลยอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเอาเช็คดิ้งไปเลยแล้วเนี่ยมันเสียหายสุนนะเราเสียหายจริงนะฉะนั้นพี่น้องนบีสอนว่าอะไรออกถอนตัวเถอะพี่น้องคือถอนตัวไม่ใช่หมายความว่าไปอยู่ในวัดไปอยู่ในมัสยิดอย่างเดียวนะไม่ใช่ขึ้นเขาไปกัดกินไม้เหมือนที่นบีบอกไม่ใช่ต้องถึงขนาดนั้นแต่หมายความว่าเวลาเขาโต้กันเราก็ไม่ร่วมเพราะเราก็ไม่ได้เขาไม่ได้โต้เพื่อสัจธรรมเขาโต้เพื่อเอาชนะกันเราก็ไม่ยุ่งไม่เกี่ยวไม่คล้องไม่แรงสิ้นก็อย่างเช่นเรารู้แล้วว่าไอเนี่ยอันนี้สุนนะนี่ไม่ใช่สุนนะรู้แล้วคุณจะไปโต้ทำไมอีกคุณจะไปยุ่งทำไมอีกรู้แล้วว่านี่คือสุนนะอันนี้ไม่ใช่สุนนะจบคือเราสอนคนให้รู้จักสุนนะเขาไม่รับถามว่าใครเป็นคนให้ฮิดายะห์เขาอัลลอฮ์คุณมีสิทธิ์ไปแบบบังคับเขาหยิกเขาไหมไม่มีสิทธิ์เลยทำอะไรไม่ได้เมื่อพูดแล้วจบแล้วก็โอเคจบนั่นเองสร้างความเข้าใจแค่นั้นเองนะครับ
فهذا فيه أنه لا يكون الإنسان مع الجماعة المخالفة لمنهج الحق ولا يكونون جماعة إلا بالشرطين أن يكون منهجهم الكتاب والسنة ومنهج السلف الصالح เขาบอกว่าคือเชคก็พูดเหมือนกับพูดใช้คำซ้ำๆนะครับเดิมๆเขาว่าผู้คนนะครับจะไม่คงอยู่กับญะมาอะห์นะครับไม่อนุญาตให้คงอยู่กับญะมาอะห์ต่างๆนะครับที่มีความขัดแย้งกับมันฮัจอัลฮักกับแนวทางที่ถูกต้องแล้วก็วะลายะกูนูนะญะมาอะตุอิลาบิชชัรฏอยนีแล้วก็ญะมาอะห์จริงๆเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นจริงๆนอกจาก2เงื่อนไขนี้นะครับอย่างที่บอกอัยยะกูนะมันฮัจุมอัลกิตาบวัสซุนนะห์ก็คือมันฮัจแนวทางของญะมาอะห์นั้นจะต้องอยู่บนกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์หรือว่าแนวทางซะละฟุสศอลิห์แนวทางกลุ่มชนกลุ่มแรกวะอัยยะกูนะละฮุมอิมามุนมุสลิมุนยะกูดุฮุมวะยัรญิอูนะอิลัยฮิหรือว่าในกลุ่มในญะมาอะห์นั้นจะต้องมีอิหม่ามนะครับที่เราเป็นที่กลับของทุกเรื่องทุกศาสนานะครับเป็นคนที่นำพามุสลิมนะครับฟะลาดีนุนอิลลาบิญะมาอะห์ศาสนาเนี่ยจะไม่ถือว่าสมบูรณ์เว้นเสียแต่ว่าจะต้องมีญะมาอะห์วะลาญะมาอะตุนอิลลาบิอิมามและญะมาอะห์จะไม่เกิดขึ้นไม่สมบูรณ์เว้นเสียแต่ต้องมีอิหม่ามวะลาอิมามุนอิลลาบิซามินวะฏออะห์และการมีอิหม่ามมีผู้นำจะไม่เกิดขึ้นเว้นเสียแต่ต้องมีการเชื่อฟังและการปฏิบัติตามฮาซามันฮะยุนมุสลิมีนวะฮาซาวัสซุนนะตุลลตียัชเราะฮูฮะเราะฮิมะฮุลลอฮ์นี่คือแนวทางของบรรดาผู้ศรัทธาแนวทางของบรรดามุสลิมเป็นแนวทางสุนนะห์ที่เชคบัรบะฮารีได้ทำการอธิบายต้องการที่จะบอกพวกเรานะครับพูดง่ายว่าแนวทางที่จะเป็นญะมาอะห์ที่ถูกต้องและญะมาอะห์ที่อยู่ในความอะไรฮะความเข้าใจของบรรดาอุลามะเนี่ยก็ต้องมี2เงื่อนไข1ต้องยืนอยู่บนกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ไม่ใช่คำพูดของคนหนึ่งคนใดนะครับไม่ใช่คำพูดของคนหนึ่งคนใดหรือมัซฮับหนึ่งมัซฮับใดนะครับอย่าพูดแบบนี้เดี๋ยวไปเข้าใจผิดอีกว่าอะไรไม่เอามัซฮับแล้วจะรู้จักสุนนะห์ได้ยังไงเดี๋ยวก็ไปคนไม่รู้จะว่าไงฮะแต่เราเข้าใจใช่ไหมถ้าพวกคุณเข้าใจผมโอเคเข้าใจใช่ไหมเพราะคนอื่นไม่เข้าใจผมไม่ค่อยสาระอะไรเท่าไหร่เพราะเขาตั้งกำแพงแล้วถ้าไม่ใช่กลุ่มเขาก็คือคุณพูดผิดหมดต่อให้คุณพูดถูกผมก็จะเอาคุณผิดได้ฉะนั้นการที่ผมบอกว่าการที่เชคบาบาให้หรือเชคฟอซานบอกว่าไม่คือญะมาอะห์ที่ถูกต้องเนี่ยไม่ต้องอยู่มัซฮับหนึ่งมัซฮับใดเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าทิ้งมัซฮับพอมัซฮับก็นำไปสู่กิตาบุลลอฮ์ซุนนะห์แหละแต่เขาพูดว่าไม่ให้เราแบบว่าฝังหัวหรือว่าแบบเลือกหรือว่าแบบคือด้วยกับความอาธรรมไม่เอาซุนนะห์เลยจะเอาแต่ผู้รู้คนเนี้ยนี่เขาพูดแบบนี้นะครับเพื่อไม่ให้เกิดแบบนั้นฉะนั้นเราต้องเข้าใจให้ถูกด้วยนะครับوفي هذا نهي عن الشذوذ في الآراء والمخالفات وأن الإنسان يلزم الجماعة ما داموا أنهم ليسوا على ضلال เขาบอกว่าوهذا نهي عن الشذوذ في الآراء เขาบอกว่านี่เป็นข้อห้ามนะครับจากการที่จะมีความชุดูชัดแปลว่าความแตกแยกออกไปฟินอาระในทัศนคติหรือทัศนะความคิดเห็นต่างๆนานาวัลมุคอลิฟาตหรือว่าการขัดแย้งต่างๆพูดง่ายว่าคือถ้าคุณจะคงอยู่กับญะมาอะห์คุณต้องไม่มีทัศนะที่แตกต่างออกไปหรือว่าแตกแยกออกไปหรือว่าเป็นความคิดเดียวเลยผมเคยมีความคิดหนึ่งที่แตกต่างออกไปจากผู้คนยกตัวอย่างที่ตัวเองได้แล้วผมก็เลิกความคิดนั้นไปละเรื่องอะไรไหมเรื่องการดูเดือนเข้าบทออกบทเคยคิดเองนะว่าทำไมเราถึงไปตามซาอุดีตามเรา4ชั่วโมงใช่ไหมทำไมเราไม่บอกว่าเราไปตามซาอุดี20ชั่วโมงเคยคิดเองตอนสมัยเรียนอยู่60นานมากแล้วถามว่าคิดแบบเนี้ยแปลกไหมคือมันคิดได้แหละแต่ทีนี้ว่ามุสลิมเขาไม่คิดกันถ้าคุณคิดแตกขึ้นมาเสร็จแล้วคุณเริ่มจะแยกแล้วก็เลยต้องลบความคิดพวกนี้ออกไปคือคุณจะคิดทำไมในเมื่อคนอื่นเขาไม่คิดกันคุณอย่าคิดคนเดียวดิคืออย่าไอ้นั่นแหละครับไอ้ความคิดวิจัยเนี่ยถ้าไปดูในซอฮาบะห์เนี่ยเขาไม่คิดกัน
เขาไม่คิดเขาไม่อะไรเลยคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้สำนวนว่าวันก็วันของพวกท่านเดือนก็ที่พวกท่านรู้จักเวลาก็ที่พวกท่านรู้จักถ้าวันนี้เรารู้ว่าวันของเราเนี่ยมันเป็นแบบนี้วันศุกร์ซาอุดีเนี่ยวันนี้แล้วเราวันศุกร์อีก4 ชั่วโมงก็เป็นของเราอะไรคืออย่างเงี้ยคือนี่คือวันของเราความเข้าใจของเราคุณไม่ต้องคิดแปลกผมคิดถึงขั้นว่าจะพยายามเปลี่ยนวันศุกร์ที่เนี่ยให้ไปละหมาดวันเสาร์เลยเพราะว่าตามซาอุดี20 ชั่วโมงคืออันนี้คิดแปลกคิดแปลกพอคิดแปลกมันก็ไปเลยเลิกล้มไปเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าเราเกิดความคิดอะไรที่มันแปลกแล้วก็ไม่เหมือนกับซอฮาบะห์อย่าไปคิดเพราะคุณจะสร้างเส้นทางแห่งการหลงทางขึ้นมาเขาบอกว่าแท้จริงบุคคลนั้นจะต้องคงอยู่กับญะมาอะห์นะครับมาดามาอันนะฮุมไลซุอะลาดอลาตราบจนกระทั่งว่าพวกเขานั้นไม่หลงทางเราจะต้องควบคุมพวกเราพฤติกรรมการดำเนินชีวิตของพวกเราให้อยู่บนสัจธรรมอย่าให้ใครหลงทางอยู่จนถึงเมื่อไหร่อยู่จนกระทั่งตายนั่นแหละพี่น้องถ้าวันนี้พี่น้องรู้เรื่องอะกีดะห์แบบนี้แล้วมันดูแล้วมันไม่ใหม่มันไม่คือมันไม่มีอะไรใหม่เข้ามาในหัวเลยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอยู่เหนือบนบัลลังก์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างชั้นฟ้าและพื้นแผ่นดินอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างคือเราก็สอนกันแบบนี้มาตลอดเราก็ต้องอยู่แบบนี้พี่น้องถ้ามีคนเอาความคิดมาใหม่เกิดการตั้งคำถามนู่นนี่นั่นแล้วมันเริ่มแปลกแยกออกไปไม่ต้องคิดเลยเลิกลงความคิดอามันจูบิลละฉันศรัทธาต่อพระองค์จบให้เราตายไปกับสิ่งนี้คือบางเรื่องเราไม่รู้เราก็ไม่ถูกสอบสวนนะพี่น้องถ้าเราไม่รู้เราไม่คิดเราก็ไม่ถูกสอบสวนเราไม่พูดเราก็ไม่ถูกสอบสวนเพราะว่าซอฮาบะห์เขาก็อยู่แบบนี้จริงๆคืออยู่แบบอย่าไปคิดจะต้องหาคำอธิบายใหม่ต้องหานู่นหานี่หานั่นใหม่เพื่อให้มันทันโลกทันสมัยเวลาจะพูดกับใครในเรื่องของอัลลอฮ์เนี่ยจะได้มีคำพูดที่แบบคนเข้าใจง่ายคือบางอย่างมันก็ดีแต่บางอย่างมันก็ทำให้เกิดความสงสัยก็ต้องระวังพิจารณาให้ดีเลยนะครับ โอเคพอแค่นี้นะครับผมเพราะว่าเลยเวลาแล้วพี่น้องสรุปเนื้อหานิดนึงนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ในหัวข้อที่เชคบัตบาฮารีสอนให้เรานั้นคงอยู่กับญะมาอะห์และญะมาอะห์จะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมี2 เงื่อนไข1ก็คืออยู่บนกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์2ก็คือต้องมีอิหม่ามถ้าไม่มีอิหม่ามก็คือไม่มีญะมาอะห์และนบีให้เราทำไงครับก็อย่าไปอยู่ตามกลุ่มไหนก็ตามนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ญะมาอะห์จริงแล้วแหละนะครับญะมาอะห์จริงที่เราเหลืออยู่ในใจก็คือกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ของท่านนบีเท่านั้นนะครับก็ฝากกับพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته